เชอรี่คิดว่าตัวเองเป็นคนรักสัตว์ก็ในความคิดของตัวเองนะคะก็รักสัตว์นะคะแต่ว่าอาจจะแบบรักในสิ่งที่ความน่ารักของมันแล้วก็ความที่เป็นตัวของมันนะมีสัตว์ชนิดไหนบ้างคะชอบที่สุดก็คือสุนัขค่ะแล้วตอนนี้ก็เลี้ยงสุนัขแล้วก็เลี้ยงแมวไว้ที่บ้านก็คือสุนัขเนี่ยจะเหมือนแบบจะอยู่ด้วยกันทุกวันค่ะตอนเช้าตอนอะไรเราก็จะอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบก็เหมือนจะเป็นเพื่อนกันนอนก็นอนด้วยกันแล้วก็แบบความสัมพันธ์ก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนกันเหมือนแบบเป็นญาติพี่น้องกันคือรักมากเนาะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวใช่ว่าได้ค่ะใช่ไหมว่าการทำร้ายสัตว์เป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ค่ะทุกวันนี้ก็มันเหมือนแบบอยู่ในสังคมมันมายาวนานนะคะถ้าเราได้มีการแก้ไขการปลูกฝังในสิ่งที่ใหม่ๆในการรักสัตว์มากขึ้นเนี่ยหนูก็ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเกิดเชอรี่เดินไปตามถนนแล้วเห็นคนทำร้ายสุนัขเชอรี่จะไม่ชอบใจใช่ค่ะคือไม่ชอบเลยจะเข้าไปปกป้องเขาไหมคะค่ะก็เหมือนแบบจะเข้าไปแบบว่าหมาทำอะไรคุณหรือเปล่าสุนัขทำอะไรคุณหรือเปล่าทำไมคุณถึงไปทำเนาะจริงคือเขาไม่ได้ทำอะไรเราแล้วก็ไม่ควรจะไปทำอะไรความเห็นอกเห็นใจที่มีต่อสัตว์เนี่ยควรจะแผ่ขยายถึงสัตว์ชนิดอื่นๆที่ไม่ใช่สุนัขด้วยใช่ค่ะเหมือนทั้งสัตว์สงวนด้วยที่เขาอนุรักษ์ไว้ในตอนนี้นะคะแต่ว่าสัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่สัตว์สงวนเราก็ควรที่จะปกป้องเขาด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ไปทำร้ายเขาไม่เป็นรุนเขาก็ไม่รู้ว่าคติว่าเขาไม่ทำร้ายเราก็ไม่ทำร้ายเขาเหมือนกันคิดยังไงบ้างกับสัตว์ประเภทอื่นๆเช่นหมูวัวไก่เนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายเราเนาะคิดว่าเขาควรได้รับความเห็นอกเห็นใจของเราก็ในความคิดเห็นส่วนตัวก็คือถ้าสัตว์ที่เลี้ยงไว้ที่ว่าเลี้ยงไว้เพื่อทานค่ะก็เป็นเหมือนอาหารของเราค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ที่เราไปจับมันมาจากในป่าหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทำอะไรทำให้สัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารกับสัตว์ที่อยู่ในป่าค่ะแต่ว่าในความคิดของเชอรี่นะคะก็คืออาหารเนี่ยบางครั้งเราก็เลี้ยงมันแหละแต่ว่ามันก็เกิดความผูกพันค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าคือมันก็เป็นสัตว์ที่ควรที่จะอนุรักษ์ไว้ในป่าคิดว่าสัตว์ที่เลี้ยงมากินเขาไม่เจ็บเวลาเขาถูกฆ่าเขาไม่เจ็บเท่าสัตว์ก็คือเขาก็เจ็บแหละค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราก็ต้องดำรงของมันต่อไปที่เราควรจะได้เพื่อจะมุกเอาพันต่อไปไม่ต้องมากับสัตว์พวกนี้เลยมันยังชอบทำอยู่หรือเปล่าที่จะกินพวกเขาก็ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งนะคะคิดอีกแง่หนึ่งก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องกินเพราะว่ามันมีอะไรที่ทดแทนกันได้แต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งเนี่ยมันก็มีสารอาหารที่จำเป็นต่อเราที่เราก็ต้องทานแต่ว่าอาจจะทานลดน้อยลงหรือว่าจริงๆแล้วการฆ่าพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องถูกแต่ไม่ใช่ถูกต้องแบบ100%ไม่ใช่ถูกต้องแบบ100%ก็คือก็ถูกต้องในระดับหนึ่งทำไมถึงแค่ถูกต้องในระดับก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าคนเราก็ต้องกินต้องใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันแล้วเราก็ต้องใช้เขาเป็นสารอาหารเป็นการดำรงชีวิตต่อไปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ถูกต้อง100%ที่เราจะต้องไปฆ่าเขาค่ะสารอาหารอะไรบ้างคะที่เราต้องได้จากเขาอย่างเช่นพวกโปรตีนแคลเซียมอะไรพวกนี้ร่างกายคนเราเนี่ยต้องการโปรตีนแค่วันละ40 กรัมนะที่ว่าวันหนึ่งเชอรี่กินหมูเท่าไหร่กี่กรัมประมาณได้มากี่กรัมหรือกี่กิโลก็ล่าสุดเพิ่งไปกินบุฟเฟ่มากินประมาณ1/2 กิโลถึงปะเยอะไปปะโอเคร่างกายคือจริงๆแล้วปริมาณของโปรตีนที่ร่างกายคนเราต้องการเนี่ยต่างกันตามน้ำหนักตัวแต่ว่าaverage เนี่ยคือ40 กรัมนะเนื้อหมู1/2 กิโลมีโปรตีน50แล้วมันเกินร่างกายเราไม่ต้องได้รับโปรตีนมากขนาดนั้นไม่ต้องกินเนื้อสัตว์ก็ได้เพื่อที่จะให้ได้โปรตีนเพียงพอเธอยังคิดว่ามันจำเป็นอยู่ไหมที่ต้องกินเอาถ้าในแง่นี้ก็ไม่จำเป็นค่ะเราสามารถใช้อย่างอื่นทดแทนได้แต่ทำไมเรายังทำอยู่หนูว่าคงจะเป็นเหมือนวัฒนธรรมที่เหมือนแบบทำกันมายาวนานนะคะทำเป็นตัวกำหนดเนาะว่าเราจะกินอะไรได้หรือไม่ได้เคยได้ยินข่าวที่จีนนะคะที่มีเทศกาลกินโฆษณาแล้วก็มีคนทั่วโลกเนี่ยโกรธมากเลยนะแล้วก็ตั้ง
ตั้งแคมเปญบน Change.org ให้ล่ารายชื่อเพื่อที่จะให้เกิดการยุติการเทศกาลเป็นเนื้อสัตว์เชอรี่ได้ไปลงชื่อด้วยหรือเปล่า ยังเลยค่ะ แต่ไม่เห็นด้วยหรือเปล่า ไม่เห็นด้วย แต่ว่าในเขาในวัฒนธรรมของเขามันกินได้นะ ดังนั้นเราก็ควรปล่อยให้เขากินหรือเปล่า หนูคิดว่าถ้าสำหรับคนรักสัตว์เนี่ยเขาจะคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนจีนเนื่องด้วยวัฒนธรรมเขาที่การเป็นอยู่ของเขาอะไรประมาณนี้ก็หนูว่าก็สำหรับหนูเนี่ยไม่ควร ก็คือถึงแม้ว่ามันจะเป็นวัฒนธรรมของเขาก็เราก็คิดว่าเขาไม่ควรกินแล้วอยากให้เขาเลิกไหมคะอยากให้เขายุติเทศกาลกินเนื้อสุนัข ถ้าสำหรับหนูก็คิดอีกแง่หนึ่งถ้าคิดในแง่รักสัตว์ก็ไม่ควรค่ะแต่ว่าถ้าคิดอีกแง่หนึ่งถ้าเขากินเนื้อสัตว์ก็เป็นวัฒนธรรมของเขาเขาอาจจะคิดว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดี ดังนั้นเชอรี่คิดว่าก็ให้เราไม่ชอบใจแต่ว่าก็ปล่อยให้เขาจัดต่อไปแล้วกันยังมีในบางวัฒนธรรมในโลกนะที่ทีผู้หญิงว่าเป็นเพศที่ต่ำกว่าผู้ชายเชอรี่คิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสม หนูว่าในสังคมในปัจจุบันคิดว่าความเท่าเทียมกันหนูคิดว่ามันควรที่จะมีทั่วโลกแล้วหนูคิดว่าไม่ควรที่จะไปทำร้ายผู้หญิงควรที่จะมีความเท่าเทียมผู้ชายก็มีสิทธิ์เท่ากับผู้หญิงผู้หญิงก็มีสิทธิ์เท่ากับผู้ชาย ดังนั้นจริงๆมันไม่ได้มีตัวกำหนดใช่ไหมว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วทำไมพอมันมาเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าสัตว์กินสัตว์ชนิดไหนได้ไม่ได้วัฒนธรรมมันเหมือนแบบเป็นค่านิยมของเราด้วยเป็นทางวัฒนธรรมด้วยเป็นสิ่งที่แบบบรรพบุรุษเราทำมามันก็เป็นสิ่งที่เราเกิดมารุ่นหลังแล้วก็ได้แต่ทำตาม จริงๆบรรพบุรุษเราก็เคยเมื่อนานๆมาแล้วตอนที่ยังไม่มีอารยธรรมเนี่ยบรรพบุรุษของเราก็เคยฆ่ากันข่มขืนกันอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่มันทำถูกต้องเลยนะแต่ว่าพอมาตอนนี้แล้วอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแล้วแต่ทำไมเรื่องกินสัตว์อะเราถึงคิดว่าเราควรทำตามก็อาจจะเป็นด้วยความที่เราคุ้นเคยกันมานานคุ้นเคยกับการกินคุ้นเคยกับการที่เราจะต้องกินเนื้อสัตว์ในชีวิตประจำวันมันก็เป็นความเคยชินที่เราจะต้องกินแต่ว่าถ้าคิดในอีกแง่หนึ่งมันก็เราไม่ควรที่ไปกินมันเพราะว่ามันก็มีสารอาหารต่างๆที่สามารถทดแทนกันได้แล้วคุณเชอรี่กินไหมคะก็เพิ่งไปกินบุฟเฟ่ต์มาเมื่อวานนี้ค่ะอร่อยไหมอร่อยเข้าใจเนาะว่าคือมันด้วยความอร่อยแล้วก็ด้วยความเคยชินของเราใช่ไหมทำให้เราก็ทำอยู่ต่อไปเชอรี่เคยเห็นภาพเอาได้มาจากเรื่องภาพสัตว์เคยคิดว่ามันโหดร้ายไหมคะก็โหดร้ายค่ะแล้วคิดว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะมีค่ะก็ถ้าสมมติว่าคนที่บริโภคหยุดบริโภคเนื้อสัตว์ทางโรงฆ่าสัตว์ก็ไม่มีรายได้แล้วเขาก็จะไม่ทานเชอรี่คิดว่าความอร่อยของเราเนี่ยมันคุ้มไหมที่จะทำแบบนั้นกับพวกเขาก็มันก็ไม่คุ้มหรอกค่ะที่ต้องมีสิ่งอะไรที่จะต้องมาเจ็บปวดเพื่อเราแต่ว่าเราก็ยังทำคือเชอรี่ก็เห็นด้วยนะว่ามันไม่คุ้มความอร่อยของเราเนี่ยมันไม่ได้มีค่ามากกว่าชีวิตของพวกเขาแต่อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เชอรี่ยังเลือกที่จะเลือกความอร่อยของตัวเองมากกว่าชีวิตของเขาก็อย่างที่บอกแล้วค่ะด้วยความเคยชินด้วยสารอาหารบ้างแล้วก็ด้วยที่บางครั้งเราก็ไม่สามารถเลือกกินได้เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะอยู่กับบ้านแล้วก็มีเนื้อสัตว์แต่ว่าอาจจะไม่มีสารอาหารที่จะมาทดแทนแต่ถ้าเกิดทางเชอรี่เห็นด้วยถ้าเกิดเห็นด้วยว่าถ้าเกิดว่าสารอาหารที่มันมาทดแทนสัตว์ได้เนี่ยหาได้ง่ายๆเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปทำร้ายสัตว์แล้วใช่ไหมคะนี่อันนี้ยังเด็กอยู่เลยเนาะยังอยู่บ้านยังเด็กดูเด็กเนาะยังอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ใช่ไหมคะคุณพ่อไม่ทำอะไรมาเรากินประมาณนี้ถ้าเกิดเลือกได้เองสมมติเรากินข้าวนอกบ้านเนี่ยเรา
ลือกได้อะว่าเราจะจ่ายเงินให้กับโรงฆ่าสัตว์หรือเปล่าเนี่ยเชอรี่จะเลือกที่จะไม่จ่ายอะไร ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นคนที่ชอบกินผักอยู่แล้วโดนปลูกฝังมาให้กินผักจริงๆค่ะแต่ว่าถ้าจะเลือกให้จ่ายกับโรงฆ่าสัตว์ไหมหนูก็คงขอไม่เลือกดีกว่าเพราะว่าขอกินผักอะไรที่มันทดแทนกับเรามากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าบางครั้งเมนูที่จำเป็นอาจจะมีการสังสรรค์กับเพื่อนบ้างนะคะก็มีก็คือเห็นด้วยว่าถ้าเกิดเลือกได้ก็เลือกที่จะไม่สนับสนุนดีกว่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก็ละกันเพราะเวลายาวมากคุณน้องเชอรี่มากเลยนะคะ